สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักวันนี้ภาษาอังกฤษสู่สังคมอาเซียนจะนำท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักทั้งหลายมาฟังเรื่องราวสนุกๆในพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เป็นตอนที่พระเยซูส่งรักษาคนง่อยนะคะ down through the roof down through the roof คำว่า down ก็แปลว่าdown ก็แปลว่าข้างล่างใช่ไหมคะหรือแปลว่าลงมานะคะ through t h r o u g h through the roof through แปลว่าผ่านนะคะ the roof r o o f roof แปลว่าหลังคา down through the roof แปลว่าหย่อนลงมานะคะผ่านช่องหลังคานะคะเรื่องราวในพระคัมภีร์ตอนนี้ดิฉันนำมาจากมัทธิวบทที่9ข้อ1ถึงข้อ7นะคะแล้วก็มาระโกบทที่2ข้อ1ถึงข้อ12แล้วก็ลูกาบทที่5ข้อ18ถึงข้อ25นะคะ Jesus came to the city of Capernaum and a large crowd gathered at the house where he was staying พระเยซูเสด็จมาที่เมืองคาเปอร์นาอุมนะคะand a large crowd large L A R G E large แปลว่าใหญ่นะคะฝูงชน large แปลว่าใหญ่ฝูงชนก็ crowd C R O W D crowd แปลว่าฝูงชน a large crowd แปลว่าฝูงชนใหญ่ gathered เราเจอคำนี้อีกแล้วนะคะคำว่า G A T H E R E D gather แปลว่ารวมตัวกัน at the house where he was staying ก็รวมตัวกันที่บ้าน where ที่ซึ่ง he was staying เห็นไหมคะคำว่า he ตัวใหญ่อีกแล้วนะคะ where he was staying he คำนี้หมายถึงพระเยซูนะคะก็แปลว่าพระเยซูเสด็จมาที่เมืองคาเปอร์นาอุมคำว่า city แปลว่าเมืองนะคะ C I T Y city เสด็จมาที่เมืองคาเปอร์นาอุมแล้วก็ฝูงชนนะคะฝูงชนจำนวนมากก็รวบรวมกันนะคะคือรวมตัวกันเข้ามาในบ้านที่พระองค์ทรงพำนักอยู่ Some people wanted to hear Jesus teach about God นะคะประชาชนบางส่วนก็ต้องการที่จะได้ยินพระเยซูสอนเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้า teach about God T E A C H teach แปลว่าสอนนะคะ about เกี่ยวกับสอนเกี่ยวกับพระเจ้า G O D God แปลว่าพระเจ้า Some were just curious about him Some ก็คือบางส่วนก็เป็นอย่างนี้ were just curious C U R I O U S curious แปลว่าอยากรู้อยากเห็นบางคนก็แค่ว่าอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับพระองค์ H I M him เป็น capital H นะคะก็แปลว่าบางคนก็อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวว่าเกี่ยวกับพระองค์เกี่ยวกับพระเยซูว่าพระองค์เป็นใครกันแน่ Some of the religious leaders were there just to keep an eye on him Some of the religious นะคะ religious R E L I G I O U S religious แปลว่าศาสนา religious leaders L E A D E R S leaders แปลว่าผู้นำนะคะผู้นำสั่งศาสนาบางคน were there ไปที่นั่น just to keep an eye on him เพียงเพื่อที่จะไป keep an eye K E E P keep นะคะแปลว่าเก็บใช่ไหมคะ an eye แปลว่าตาข้างเดียว on นะคะ keep an eye on เก็บตาข้างเดียวนะคะไม่รู้เรื่องเลยคำว่า keep an eye เป็นสำนวนแปลว่าจับตามองนะคะ keep an eye on him คือจับตามองพระเยซูก็คือมาจับผิดพระเยซูนั่นเองนะคะ Very soon the house was full that not even one more person could get in Very soon ก็แปลว่าในไม่ช้าไม่นานเลย The house บ้านหลังนี้เป็นยังไง was so full ก็เต็มซะจน not even เต็มซะจน
not even one more person คนแม้แต่สักคนเดียวก็เบียดเข้าไปไม่ได้นะคะ could get in ไม่สามารถจะเข้าไปได้เลย Jesus began teaching about God พระเยซูก็เริ่มต้นนะคะ began นะคะคำว่า begin ตามด้วย verb ing นะคะ began teaching ก็เริ่มสอนนะคะ teaching teaching เริ่มต้นสอน about God เกี่ยวกับพระเจ้านะคะ outside the house four men came up นะคะ outside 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 the house ข้างนอกบ้านนั้นนะคะ four men มีชายหนุ่ม4คนนะคะ came up ก็คือมาถึงนะคะ came up มาถึง they each were holding a corner of a cot that carried a friend of theirs who was paralyzed ดูนะคะชายหนุ่ม4คนทำอะไรคะ they each นะคะ each แปลว่าแต่ละคนนะคะก็เป็นไงคะ were holding ก็จับ a corner of a cot a corner corner แปลว่ามุมของอะไรคะมุมของ a cot ก็คือมุมของเปลหามนั่นเองนะคะ cot แปลว่าเปลหาม that carry a friend of theirs carry carry แปลว่านำมานะคะ carry ก็คือนำมาแต่นี้เป็น verb ช่องสองนะคะ carry แปลว่าก็นำก็คือบรรจุนั่นเองบรรจุด้วยนะคะ a friend of theirs ก็คือเพื่อนของเขาคนหนึ่งนะ a friend เพื่อนคนหนึ่ง who was paralyzed paralyzed นะคะแปลว่าเป็นอัมพาต paralyze แปลว่าเป็นอัมพาตนะคะก็บอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะก็จับมุมผ้าของเปลนะคะเปลนั้นเป็นไงคะหามเจ้าอะไรมาคะหามเพื่อนของเขาคนหนึ่งมาเพื่อนของเขาเป็นไงคะ paralyze แปลว่าเป็นอัมพาต they wanted Jesus to heal their friend เขาทั้ง4คนเนี่ยต้องการให้พระเยซู heal heal ต้องการให้พระเยซูเป็นไงฮะรักษาเพื่อนของเขา since the house was so crowded they couldn't even get inside the door นะคะ since since แปลว่าเพราะว่านะคะเนื่องจากว่าหรือเพราะว่าเนื่องจากว่า the house was so crowded บ้านเนี่ยแน่นขนาดเกินไป crowded crowded บ้านเนี่ยแน่นขนาดเกินไป they couldn't even get inside the door พวกเขาเข้าไปในประตูไม่ได้หรอกนะคะ the friends carried the cot up to the roof of the house dug a hole in the roof all the way through the room and lowered their friends cut down into the room นะคะดูซิว่า4คนนี้ทำอะไรบ้าง the friends ก็คือเพื่อนทั้ง4คนเนี่ย carry the cot ก็คือหามเปลเนี่ย up to the roof ขึ้นไปบนหลังคา of the house ของบ้านนะคะ dug a hole แล้วก็ขุดนะคะขุดรูก็จริงๆก็คือพยายามทำให้มันเป็นรูนั่นเอง in the roof ทำให้เป็นรูนะคะที่หลังคา all the way through the room นะคะแล้วก็ทำให้หลังคาเนี่ยมันเปิดออกนะคะเปิดออกที่จะผ่านลงไปบนหลังคาบนจากหลังคาลงมาที่ตัวบ้านนะคะแล้วก็เข้าไปในห้องนั้น and lowered their friends cut down into the room แล้วก็หย่อนนะคะ lower แปลว่าทำให้ต่ำลงก็หมายถึงหย่อน their friends cut หย่อนเปลที่หามเพื่อนของเขาลงไปในห้องนะคะ he came down right in front of Jesus นะคะ he คำนี้ก็คือคนที่เป็น paralyzed นะคะคนที่เป็น
คนง่อยก็คือคนที่เป็นอัมพาตนะคะพิการคนนี้นะคะ came down right in front of Jesus in front of แปลว่าตรงหน้านะคะเขาก็ถูกหย่อนลงไปตรงหน้า Jesus ก็คือตรงหน้าพระเยซูนั่นเอง seeing the extreme faith of these four friends นะคะ seeing S-E-E-I-N-G seeing แปลว่าการมองเห็นนะคะพระองค์ทรงมองเห็น the extreme E-X-T-R-E-M-E extreme แปลว่าอย่างแบบสุดขีดเลยนะคะ extreme faith F-A-I-T-H faith แปลว่าความเชื่อความศรัทธาการที่พระองค์ทรงมองเห็นความศรัทธาอย่าง extreme คืออย่างมากมายนะคะอย่างมากมายอย่างสุดขีดเนี่ย of these four friends ของเพื่อนทั้ง4คนนี้ Jesus spoke to the paralyzed man พระเยซูก็พูดกับคนที่เป็นง่อยคนนี้นะคะว่า Son your sins are forgiven ลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วนะคะพระเยซูก็ตรัสว่า Son your sins are forgiven แปลว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว The religious leaders in the room were furious. The religious leaders in the room were furious. Religious leaders เมื่อกี้เราพบแล้วนะคะแปลว่าผู้นำทางศาสนา in the room ในห้องนั้น were furious F-U-R-I-O-U-S furious แปลว่าโกรธจัดนะคะผู้นำทางศาสนาที่อยู่ในห้องนั้นโกรธจัดทำไมโกรธล่ะ How can he forgive sins เขาอภัยบาปได้ยังไงเขายกโทษบาปได้ยังไง They asked พวกเขาถามกัน What gives him the right to do that อะไรที่ทำให้เขามีสิทธิ์อำนาจที่จะทำอย่างนั้น right R-I-G-H-T right แปลว่าสิทธินะคะเขามีสิทธิอำนาจอะไรที่จะทำเช่นนั้น Only God can forgive sins มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่จะให้อภัยบาปหรือยกโทษบาปได้ Jesus knew what they were thinking so he said นะคะพระเยซูทรงทราบดีนะคะว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่า Is it easier to say pick up your mat and walk or to say your sins are forgiven พระเยซูก็ตรัสถามว่า Is it easier to say มันเป็นเรื่องง่ายกว่าไหมที่จะพูดว่า pick up your mat and walk นะคะยกเสื่อของเจ้าขึ้นมาแล้วก็เดินนะคะ mat M-A-T mat แปลว่าเสื่อนะคะยกเสื่อของเจ้าขึ้นมา and walk แล้วก็เดินนะคะอันไหนจะง่ายกว่าหรือพูดว่า or to say หรือพูดว่า your sins are forgiven นะคะบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว I will prove that I have the authority to forgive sins เราจะ will prove เรานี่ก็คือพระเยซู I will prove P-R-O-V-E prove แปลว่าพิสูจน์เราจะพิสูจน์ว่าเรามี authority A-U-T-H-O-R-I-T-Y authority แปลว่าสิทธิอำนาจเรามีสิทธิอำนาจ to forgive sin ที่จะให้อภัยบาป Then he turned to paralyzed man again and said ดังนั้นพระองค์ก็ทรงหันกลับไปยังคนง่อยชายง่อยคนนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พูดว่า Get up pick up your cot and go home ลุกขึ้น pick up your cot หยิบนะคะเก็บเตียงของเจ้า cot ก็คือเปลนะคะเก็บเปลของเจ้า and go home แล้วก็กลับบ้านไป You are healed เจ้าเป็นไงฮะ
ได้รับการรักษาให้หายแล้วนะ Right away the man jumped up and picked up his own cut and pushed his way through the crowd of people in the room นะคะเห็นไหมคะ right away R-I-G-H-T right W-A-Y away right away แปลว่าทันทีทันใดนั้น the man jumped up not jumped up J-U-M-P jump แปลว่ากระโดดนะคะ jumped นะคะมี ed ก็เป็นกริยาช่องสองนะคะ jumped up แปลว่ากระโดดลุกขึ้นยืนเลยแล้วก็ picked up P-I-C-K-E-D picked up นะคะ picked up แปลว่าเก็บก้มลงเก็บเลย picked นะคะเป็นกริยาสามช่องของคำว่า pick แปลว่าเก็บอะไรฮะ his own cut C-O-T cut ก็คือเปลหามนั่นเองนะคะก็เก็บเปลหามของตัวเอง and push his way P-U-S-H push นะคะ push ก็แปลว่านะคะผลักนะคะผลัก his way ก็คือพยายามผลักคนออกไปเพื่อที่จะทำให้ push his way through the crowd ก็คือผลักฝูงชนออกไปนะคะ through the crowd ผลักฝูงชนออกไป in the room ในห้องนั้นออกไปนะคะ the people were amazed ผู้คนก็เป็นแค่ were amazed แปลว่าประหลาดใจมากเลยนะคะ amazed they said พวกเขาก็พูดกันว่า I have never seen anything like this เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะโอ้โหเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อะไรแบบนี้ที่คนง่อยที่นอนอยู่บนแคร่นั้นกลับกลายเป็นว่าลุกขึ้นแล้วก็เก็บนะคะเก็บเปลของตัวเองแล้วก็เดินผลักฝูงชนออกไปเลยทีนี้ดิฉันจะอ่านทวนทั้งหมดนะคะขอให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมตั้งใจฟังนะคะเพราะว่าครั้งนี้ดิฉันจะไม่แปลนะคะ Down through the roof Jesus came to the city of Capernaum and a large crowd gathered at the house where he was staying. Some people wanted to hear Jesus teach about God. Some were just curious about him. Some of the religious leaders were there just to keep an eye on him. Very soon, the house was full that not even one person could get in. Jesus began teaching about God. Outside the house, 4 men came up. They each were holding a corner of a hut that carried a friend of theirs who was paralyzed. They wanted Jesus to heal their friend. Since the house was so crowded, they couldn't even get inside the door. The friends carried the cot up to the roof of the house, dug a hole in the roof all the way through the room, and lowered their friend's cot down into the room. He came down right in front of Jesus. Seeing the extreme faith of their 4 friends, Jesus spoke to the paralyzed man, "Son, your sins are forgiven." The religious leaders in the room were furious. How can he forgive sins? They asked. What gives him the right to do that?
Only God can forgive sins. Jesus knew what they were thinking. So he said, "Is it easier to say, pick up your mat and walk, or to say, your sins are forgiven? I will prove that I have the authority to forgive sins." Then he turned to the paralyzed man again and said, "Get up, pick up your cot and go home. You are healed." Right away, the man jumped up and picked up his own cot and put his way through the crowd of people in the room. The people were amazed. They said, "We have never seen anything like this." นะคะตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มหัศจรรย์มากเพราะว่าพระเยซูทรงรักษาคนง่อยให้หายนะคะพระเยซูตรัสนะคะกับคนง่อยที่เพื่อนทั้ง4คนเนี่ยมีความเชื่อเลยว่าพระเยซูสามารถที่จะรักษาคนง่อยคนนี้ให้เดินได้โดยการที่หย่อนเพื่อนของเขานะคะลงมาทางหลังคาเพราะว่าในบ้านนั้นน่ะไม่มีที่แม้แต่ว่าสักคนเดียวจะเข้าไปได้4คนนี้ก็ฉลาดมากนะคะก็เปิดหลังคาก็คือพยายามที่จะขุดหรือว่าแคะหลังคาออกนะคะแล้วก็หย่อนเพื่อนของเขาลงไปเพื่อนเขาก็ถูกหย่อนลงไปตรงหน้าพระเยซูแล้วก็พระเยซูก็ประหลาดใจมากว่าคนทั้ง4คนเนี่ยมีความเชื่อในพระองค์มากขนาดนี้เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ส่งพูดว่า Son, your sins are forgiven ลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วนะคะคำพูดคำนี้เนี่ยทำให้ผู้นำทางศาสนาหรือฟาริสีในที่นั้นซึ่งมาคอยจ้องจับผิดพระองค์เนี่ยไม่พอใจอย่างมากคือโกรธมากแล้วก็ถามว่าพระเยซูมีสิทธิอำนาจอะไรในการยกโทษบาปให้กับมนุษย์เพราะว่าพระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะยกโทษบาปให้กับมนุษย์พระเยซูจึงทรงตรัสว่าการพูดอย่างไหนจะง่ายกว่าพูดว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วหรือว่าจงลุกขึ้นแล้วก็ยกเปลของเจ้าออกไปนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเยซูบอกว่าการพูดว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วนั้นนะคะมันน่าจะยากกว่าใช่ไหมคะแต่พระเยซูก็จะพูดคำนี้นะคะบางคนก็คิดว่าการพูดว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วง่ายกว่าเพราะว่าบาปนั้นมองไม่เห็นนะคะแต่พระเยซูต้องการจะพูดคำนี้เพื่อที่จะลองใจเพื่อที่จะทดลองใจฟาริสีหรือว่าผู้นำทางศาสนาคนนี้นะคะจริงๆเราก็ต้องการที่จะท้าทายว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจนั่นเองนะคะฟาริสีหรือว่าผู้นำศาสนาคนนี้ก็เลยไม่พอใจอย่างยิ่งพระเยซูก็เลยบอกว่ามันเป็นการง่ายกว่าใช่ไหมที่จะพูดว่ายกโทษบาปนะคะของเจ้าแล้วก็จุ่มหรือว่าจะบอกว่ายกนะคะเอาpick up your mat and walk หรือว่าจะบอกว่าเอาเสื่อของเจ้า mat ในที่นี้จริงๆก็คือแปลว่าเปลหรือว่าแคร่หามเนี่ยนะคะยกเจ้าแคร่หามของเจ้าแล้วก็เดินออกไปเนี่ยอันเนี้ยนะคะมันอาจจะยากกว่าเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่มองเห็นนะคะส่วนบอกว่าบาปยกโทษบาปไม่มีใครมองเห็นนะคะบางคนก็ตีความสองแบบที่ไม่เหมือนกันแต่ดิฉันคิดว่าเป็นเพราะว่าพระเยซูทราบว่าฟาริสีอยู่ในนั้นหรือผู้นำศาสนาอยู่ในนั้นก็ต้องการที่จะให้เขารู้ว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจในการที่จะยกโทษบาปให้กับคนคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ก็ลุกขึ้นเราก็ยกเอาเปลที่หามตัวเองมานะเราก็เดินจากไป
ผ่านฝูงชนที่เนืองแน่นอยู่ในห้องนั้นออกไปได้นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่พระองค์ต้องการที่จะแสดงให้ฝูงชนได้มองเห็นรวมทั้งผู้นำทางศาสนานั้นด้วยนะคะก็วันนี้เรื่องราวสนุกในบางทีก็จบลงเพียงแค่นี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ